เราจะใช้ไม้ฝาหน้า4นะครับยาว1.50 เมตรนะครับตีฝ้าบนแปรนะครับบนหลังคากันศาสตร์ปีกนกนะครับเป็นหลังคาทรงไทยนะครับอันนี้เราได้ตัด45นะครับแล้วประทับบนหลังเชิงชายนะครับอันนี้ก็ดูรายละเอียดนะครับก็ก่อนที่จะยิงนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างบนก่อนนะครับมันจะสอดเข้าไปใต้เชิงชายข้างบนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะมุงกระเบื้องขอนะครับอยู่ข้างล่างก็เป็นร่องวีนะครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ